ก็จะมีหุ้นที่ปิดบวกไปเยอะๆเลยเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ย5 ตัวนะครับที่น่าสนใจก็จะปิดไป20%ขึ้นนะครับ20ถึง29 30%เลยนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับพอเขาบวกไปแล้วเนี่ยเราควรจะกระโดดเข้าไหมนะครับหรือเราควรจะวางแผนยังไงนะครับเรามาดูกันครับตัวแรกสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตามสัญญาคราวที่แล้วผมมีบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปหาทำการบ้านมาให้เนาะว่ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจนะครับแล้วเราจะวางแผนเข้าเขายังไงนะครับอันนี้ก็เลยมาดูของอาทิตย์ที่แล้วนะครับหลังจากปิดตลาดไปนะครับก็จะมีหุ้นที่ปิดบวกไปเยอะๆเลยเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ย5 ตัวนะครับที่น่าสนใจก็จะปิดไป20%ขึ้นนะครับ20ถึง29 30%เลยนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับพอเขาบวกไปแล้วเนี่ยเราควรจะกระโดดเข้าไหมนะครับหรือเราควรจะวางแผนยังไงนะครับเรามาดูกันครับตัวแรกนะครับ NEX นะครับ NEX เขามีขึ้นไปนะครับภาพรวมเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันแบบละเอียดกันเลยเนาะเราต้องดูภาพใหญ่ก่อนนะครับแต่ช่วงนี้ตลาดเขียวก็ปิดบวกกันหมดนะครับแต่ว่าเราจะเข้าเขายังไงอันนี้นะครับโลเดิมเขาเนาะเราต้องดูก่อนเขาหลุดโลเดิมนะครับเวลาผมดูนะผมจะดูเป็นภาพใหญ่เลยนะครับเราไม่ได้เน้น scalping แบบ day trade หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับจะเล่นเป็น swing trade เราเน้นที่ว่าเวลาเสียเนี่ยเราเสียไม่เยอะหรือเราควบคุมความเสียหายได้นะครับไม่ดอยนานแล้วก็เวลากินคำโตนะครับเราจะเน้นอย่างนั้นมากกว่านะครับจะไม่แบบแท่งต่อแท่งอย่างนั้นนะครับมันจะเหนื่อยไปครับเหนื่อยไปนะครับวอลุ่มเข้าเยอะนะครับด้วยเหตุอะไรเราไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ใช่สายข่าวนะครับเราดูกราฟอย่างเดียวเขาปิดไปที่ 1.02 นะครับก็แล้วแต่ที่หนีกันเข้านะครับบางคนก็คือพอเจอแท่งเขียวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะโดดเข้าไปตรงนี้เลยหรือว่ากลางค่อนล่างของแท่งนะครับเพื่อที่จะกระโดดเกาะขึ้นไปนะครับมันก็แล้วแต่วิธีแต่ว่าวิธีของผมเนี่ยก็จะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็จะดูว่าเขามีสัญญาณกับตัวนะครับเป็นสวิงเทรดนะครับหรือยังนะครับไม่ใช่ว่าสัญญาณเขียวหรือยังนะครับสัญญาณที่เขาจะกลับตัวขึ้นหรือยังนะครับหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะดูว่าถ้าเราไม่ได้มาดูเขาแต่แรกหรือเห็นแต่แรกตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะดูว่าให้เขายกโลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้ครับจริงๆช่องนี้ก็ไม่ค่อยจะอยากจะพูดเกี่ยวกับเทคนิคเท่าไหร่แต่ก็อดไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆก็บางคนจะถามว่ายังไงเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือรอเขายกโลแล้วก็เข้าตรงนี้ครับแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปถึงไหนเลยนะครับดูยากที่แน่ๆก็คือถ้าเราเป็นสายแบบวางสบายๆครับก็ดูทำเฟรมใหญ่ดีกว่าเนาะพยายามอย่าต่ำกว่าดีนะบางคนก็จะรอเขาย่อก่อนพอเขาย่อปั๊บแล้วถ้าเขาไม่ทำ lower low ที่ต่ำกว่าเดิมอ่ะเขาก็จะเข้ากันนะครับรอเขายกแล้วก็มาเข้าแถวๆนี้นะครับแต่ถ้าสไตล์ผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยไล่เพราะยังไงครับเขาจะไม่ขึ้นปึ๊ดไปทีเดียวหรอกครับเขาก็ต้องมีลงมาหนึ่งหยักก่อนแล้วค่อยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ย
ถ้าถ้า ถ้าเรายังไม่มีของในมือนะครับแต่ถ้ามีของในมือก็ เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเรายังไม่มีของในมือเนี่ยในกล่องสีม่วงนี่ครับตรงนี้นะครับก็จะมีเห็นไหมเส้นนี้ 0.65 นะครับที่น่าสนใจนะครับจะอยู่ในแรกเนี่ยครับ 0.65 ถึง 0.74 นะครับโดยประมาณนะครับเราจะไม่รู้เลยว่าเขาจะลงต่ำสุดถึงแค่ไหนนะครับเราทำได้แค่ประมาณนะครับบางทีอาจจะเลยลงมานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับอาจจะลงมาถึงตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอาเลขที่เราประมาณชอบมันจะอยู่แถวๆนี้ครับ 0.65 0.67 นะครับแต่ตัวนี้ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือเขาทำสังเกตนะครับภาพใหญ่เนี่ยเขาทำนิวโลตัวนี้ถ้าจะคอนเฟิร์มจริงๆอยากให้เขายกโลสักหนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่สายครับเล่นหุ้นสไตล์เราก็คือเดี๋ยวไปจ้องครับวางแผนแล้วก็ใส่วางเข้าไปครับแต่ที่แน่ๆครับเราต้องมีตัวนี้เนี่ยพอเขาต่ำกว่าโลเดิมเนี่ยมันก็บาดเสียวอย่างหนึ่งผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมบางคัทลอสนะครับเนี่ยคัทลอสเขาด้วยความที่เป็นหุ้นเล็กอะครับเปอร์เซ็นต์ในความขึ้นก็เยอะลงก็แรงนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ 21% นะครับหรือบางคนถ้าแบบไม่อยากจะเสียเยอะมากก็เอาลงมาตรงนี้แถวๆนี้ก็ได้นะครับจุดเข้านะครับแล้วก็เราก็ดูเอา10 กว่า%เยอะไหมนะครับอันนี้ก็เราอาจจะแบ่งเป็นเงินลงทุนที่มันไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับถ้าคิดว่าเงินจำนวนนี้มันสวิงแล้วมันเยอะครับนะครับหรือว่าเราตั้งเตือนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับพอโดนแล้วเดี๋ยวก็ระบบก็จะเตือนเราแล้วเดี๋ยวเรามาดูย่อยกันข้างในนะครับว่ายังไงตัวนี้ยังไม่แนะนำให้เข้าพรวดนะครับจริงๆก็ไม่มีตัวไหนที่ผมแนะนำให้เข้าพรวดนะครับเรามาดู TF 1 ชั่วโมงแท่งนี้ครับแท่งนี้น่าสนใจพอโมเมนตัมเขาลดลงนิดหนึ่งนะครับถ้าจะเข้าตรงนี้ก็หวาดเสียวนะครับหวาดเสียวอยู่เขามาชนตรงนี้แล้วด้วยเนี่ยแนวต้านเนาะแนวต้านเล็กๆแนวต้านแรกแต่ถ้าเขาขึ้นไปได้นะครับเขาจะขึ้นไปถึงไหนนะครับเอาเบื้องต้นก่อนนะคร่าวๆเขาน่าจะมาถึงแถวๆนี้โอ้วันนี้มาแบบละเอียดเลยเนาะจะปวดหัวกันหรือเปล่านะครับเขาน่าจะมาอยู่ในกรอบเนี่ยครับขั้นต่ำนะครับถ้าเขาขึ้นได้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาขึ้นจริงไหมนะครับแต่ถ้าเขาขึ้นไปแล้วเรายังไม่มีของแล้วเรายังไม่ได้ของก็ไม่เป็นไรนะครับเราไปเล่นตัวอื่นเลยครับเพราะถ้าเราเข้าตรงนี้เนี่ยแล้วเกิดเขาพวดพลาดลงมาเนี่ยดูนะครับความเสียหายที่เราจะรับเนี่ยครับมันโอ้โหมันสูงมากนะครับมหาศาลนะครับหรือบางคนก็ไม่เป็นไรฉันวัดดวงก็ได้ฉันบางความเสียหายไว้เท่านี้ฉันบางคัดลอสไว้ตรงเนี้ยนะครับ 6.9% เนาะถ้าวางตามแนวบางคนวางตามแนวรับตามแนวอยากอะไรพวกนี้เจ้าเขารู้หมดเลยครับเรารู้เจ้ารู้นะครับอย่าไปเดาใจเขานะครับเพราะเขารู้มากกว่าเราเพราะฉะนั้นเราเอาตัวที่เราเซฟไว้ก่อนดีกว่าครับเอาที่เราว่าเราปลอดภัยนะครับตัวไหนไม่มั่นใจเราก็อย่าไปเข้าเสี่ยงนะครับเน็กนะครับเขาลงมาอย่างที่บอกคือเขาทำนิวโลตัวนี้อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆถ้าไม่เน้นเล่นทุกวันครับรอเขาคอนเฟิร์มนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะพยายาม
กลับมาดูให้นะครับว่าหลังจากเปิดตลาดแล้วเขาเป็นยังไงแต่ถ้าเราไม่ได้ก็อย่าไปเสียใจครับหุ้นมีเป็นโอ้โหหลายร้อยหลายพันตัวนะครับเน็กนี่ขึ้นรู้สึกว่าจะปิดอยู่ที่ 20% นะครับตัวต่อไปนะครับ BYD ครับผมจะไม่ค่อยเทคนิคเยอะแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันเนี่ยครับ BYD BYD นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เขาถูกหรือยังนะครับราคาถือว่าถ้านับเนี่ยถูกมากนะครับลงมาจาก16ตอนนี้เหลือบาทกว่าๆนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทะลุโลเดิมนะครับก็ยังอยู่ในโซนที่ยังพอจะสบายใจได้อยู่นะครับแล้วมีสังเกตนะครับมีแท่งเทียนแบบนี้นะครับแล้วก็มีแท่งเขียวปิดขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้ามาดูทำเฟรมเดย์นะครับผมจะตีคร่าวๆนะครับเพราะเส้นพวกนี้มันเหมือนเส้นสมมุตินะครับเราก็จะประมาณเนาะเหมือนเขาเบรกนิดๆนะครับเบรกแล้วนิดๆนะครับก็ถือว่าสวยนะครับเรามาดูกันถ้าเขาขึ้นเนี่ยขั้นต่ำเขาน่าจะขึ้นถึงไหนเนี่ยนะครับในระดับที่แบบเอาใกล้ๆก่อนเนาะใกล้ๆเนี่ยยังไม่พูดถึงยาวนะเพราะถ้ายาวเนี่ยเขายาวแน่ครับเพราะว่าเขาลงมาต่ำมากนะครับแล้วก็บวกกับสภาพเงินเฟ้อครับอะไรก็ขึ้นหมดนะครับถามว่าทำไมเงินเฟ้อถึงขึ้นนะครับบางทีเงินเฟ้อตลาดจะแดงใช่ไหมแต่ถ้าเรามองมูลค่าว่าหุ้นเขาก็คือสินค้านะครับนั่นแหละครับ โอเคเบื้องต้นนะครับเป้าที่เขาจะขึ้นนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ 1.47 ถึง 1.65 นะครับขั้นต่ำนะครับถ้าเขาขึ้นนะครับแต่บางคนถ้าได้ของแล้วก็รอต่อไปครับรอให้เขาขึ้นถึงตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจก็กลัวเสียอะไรเงี้ยหรือถ้าได้มากันมาแล้วเนี่ยก็วางซอฟต์ลอสไล่ไปเลยครับเอาเท่าที่เราคิดว่าเราพอใจกับกำไรนะครับแล้วก็วางซอฟต์ลอสไล่ไปเลยเพราะว่าซอฟต์ลอสนะครับมันดีก็คือถ้าเขาลงมาไม่ถึงตรงจุดนั้นแล้วเขาขึ้นต่อเราก็ยังได้กำไรต่อใช่ไหมเรายังไม่เสียแต่ถ้าโดนปั๊บแล้วขึ้นต่อเราก็อย่าไปเสียใจครับขายหมูนะครับก็กำไรครับดีกว่าดอยนะครับขายหมูดีกว่าดอยแต่อีกแผนหนึ่งนะครับวันนี้ผมอาจจะมาละเอียดนิดนึงพอดีวันหยุดแหละมีเวลาบางคนอาจจะรอให้เขาลงมาเข้าโซนนี้ก่อนก็ได้ครับโซนฟิโบนัชชีแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับมารับแถวๆนี้ก็ได้นะครับถ้ารับแถวๆนี้เนี่ยข้อดีคืออะไรนะครับข้อดีคือเราจะรู้นะครับว่าจุดคัดลอสของเราจะสั้นนะครับสั้นลงนะครับเนี่ยครับบางคนบอก18นี่สั้นเหรอถ้าเปอร์เซ็นต์มันเยอะไปนะครับให้เราลดขนาดการลงทุนลงนะครับเอาเท่าที่พอร์ตเรารับไหวนะครับเราไม่ต้องไปทุ่มเทกับตัวใดตัวหนึ่งมากนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับเรามานั่งวิเคราะห์กันนะครับว่าแต่ละคนมีความเห็นกันเป็นยังไงนะครับส่วนการลงทุนก็แล้วแต่เลยครับใครอยากลงทุนตัวไหนยังไงถ้าไหนก็เอาที่เราชอบเลยครับเงินเรานะครับก็น่าจะแถวๆนี้ครับนะครับหรืออาจจะแลบลงมาหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้อย่างที่บอกนะครับก็จะอยู่ในกล่องนี้นะครับเราก็ประมาณการนะครับแต่ถ้าเราผิดแผนนะครับเราก็จะเสียประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองย่อยเข้าไปดูหน่อยไหม4 ชั่วโมงเขาก็นะครับก็ตามนั้นครับแผนนะครับแผ
นในการเข้านะครับอย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับอันนี้คือเราดูแบบกราฟเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ EA นี่ดูกันจนช้ำนะมั้งผมดูตั้งแต่แรกๆแล้วว่าแล้วแบบโอ้โหพอมันเขียวเยอะๆแล้วข่าวเพิ่งมาทำไมเขาไม่บอกเราแต่แรกเนาะแต่ถ้าเราดูเป็นเราก็จะได้ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับก็ไปติดตามได้ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับว่าเราใส่กันไปตั้งแต่ก่อนข่าวออกแล้วนะข่าวดีเนาะพูดถึงก่อนข่าวดีก็ EA นะครับที่บอกไว้ก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาขึ้นมาถึงแถวๆนี้เนาะแล้วบางคนยังไม่ได้ของก็จะมีบางคนจะมี2 แผนนะแผนหนึ่งก็คือกระโดดเกาะขึ้นไปเลยแล้วก็วางสต็อปลอสไปวางคัทลอสไว้ข้างล่างนะครับถ้าคนที่ได้ตรงนี้แล้วขึ้นไปตรงนี้ก็ดีใจด้วยบางคนที่ยังไม่ได้ของมีแผนว่าเราให้เขาทำโลอีกโลนึงแล้วค่อยเข้าก็จะมารอตรงนี้ก็อาจจะตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวเรารอรอบต่อไปมันไม่มีหรอกครับขึ้นตลอดเวลานะครับเขาต้องมีลงนะครับเพราะจะมีคนที่ขายจนได้กำไรเยอะๆแล้วเขาก็พอใจเขาเททิ้งก่อนรอบหนึ่งครับจังหวะนั้นนะครับที่เราจะเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เข้าไปตั้งนานแล้วนะก็อย่างที่บอกครับเป้าหมายเขานะครับน่าจะอยู่กล่องนี้ครับอยู่ในกล่องสีม่วงนะครับ 9.85 ถึง 11 กว่านะครับเป้าหมายแรกนะครับระยะสั้นนะครับยกเว้นว่า1 2 3นะครับ4 5ขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะลงมาทำต่อเราก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครติดตามผมจะพูดถึง stop loss บ่อยมากนะครับตอนนี้ก็บวกไปแล้ว 124% จากวันที่เราคุยกันตั้งแต่แรกๆนะครับก็โอเคครับแต่ถ้าดูตลาดปิดเขาก็จะอยู่ที่26เนาะเอาปิดเดย์เนาะ26.89% นะครับจากข้อมูลนะครับมีอนาคตไหมนะครับอันนี้ก็เหมือนเขาก็ต่ำกว่าโลเนาะแต่ไม่เป็นไรพอมีสัญญาณซื้อเราก็ใส่ไปครับพอมีสัญญาณขายเราก็ขายครับเราไม่ต้องไปยึดติดนะครับว่าโหหุ้นตัวนั้นดีหุ้นตัวนี้เด่นถ้าเราไม่ได้เน้นแบบว่าปันผลนะครับแต่ปันผลก็เจ็บตัวได้เหมือนกันครับเห็นดอยกันยาวเลยหุ้นตัวใหญ่ๆกันก็พื้นฐานดีไม่ดีไม่รู้ครับลงเราขายผมขายก่อนครับนะครับก็จะพยายามเช็คให้เรื่อยๆครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวบางทีก็จะเอาหุ้นใหญ่หุ้นที่น่าสนใจมาให้ดูนะครับบางครั้งบางคลิปก็จะเป็นหุ้นนอกกระแสไปเลยครับจะทำกำไรได้เยอะคาดว่าจะทำกำไรได้เยอะนะครับจากกราฟนะครับเราก็จะมาแชร์ความเห็นกันนะครับว่าใครคิดเห็นยังไงนะครับอันนี้ก็ความเป็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่แบบว่าชี้นำตลาดอะไรนะครับเพราะอย่างเราคงชี้นำไม่ได้ครับเราไม่ได้แบบมี power อะไรขนาดนั้นนะครับหุ้นตัวต่อไปครับไมโครครับ MICRO นะครับไมโครเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนเดิมครับช่วงนี้ตลาดเขียวยิ้มกันแก้มปรินะครับก็น่าจะบวกกันทุกตัวครับแต่ว่าพอเขาเขียวไปแล้วบางคนก็จะเข้าไม่ทันนะครับเข้าไม่ทันก็แล้วทำยังไงถึงจะเราจะทำยังไงถ้าเราอยากได้นะครับเราก็ต้องมีแผนเนี่ยเขียวแท่งแรกแหละปิดเขียวขนาดนี้เลยนะครับไม่มีผิดไม่ถูกนะครับกราฟเทคนิคแล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าใครมีแผนอย่างไรนะครับพอเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าคนที่ได้ของครับอย่างเงี้ยพอเขาท
higher high บางคนก็จะเข้าตรงนี้เลยนะครับ 1.09 นะครับแต่เขาต้องวาง stop loss นะครับเพราะว่าcut loss นะครับไม่งั้นยับเลยนะครับจากตรงนี้ถ้าเข้าแล้วกะพลาดนะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไร 100% อยู่ละเนาะอย่างที่เน้นตลอดนะครับถ้าเข้าตรงนี้บางคนก็จะวางไว้แต่แถวนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะสมมุติว่าเรามองว่าเรายอมทิ้ง 3% 4%เราก็จะวางไว้แถวนี้เข้า 1.08 อันนี้อดีตนะครับเล่าให้ฟังว่าบางคนจะแบบเขาจะมีวิธีทำ higher high แล้วเข้าhigher high คือยอดปิดที่สูงกว่ายอดก่อนหน้านี้ครับตอนนี้ก็จะกำไรเยอะไปแล้วแต่ถ้าอย่างบางคนนะครับที่ยึดเอาพวกอีเลียดเวฟฟิโบนัชชีพวกนี้ครับดีเทลดีเทลมันเยอะไม่ขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับมันเพราะว่ามันจริงมันไม่ได้มีแค่หลัก2หลักมันมีหลายหลักมากที่เราจะต้องมาประกอบกันนะถ้าคนที่ดูแบบง่ายๆก็จะอย่างเงี้ยแนวรับแนวต้านก็ว่าไปนะครับตรงเนี้ยอย่างเงี้ยพอขึ้นมาลงมาถึงตรงจุดเนี้ยครับ 0.99 เนี่ยก็จะเป็นแนวรับแรกนะครับพอดีโดนแนวรับนี้แล้วเขาขึ้นไปก็ถ้าใครรอแนวรับตรงนี้ก็โอเคครับใช้ได้ก็สวยนะครับแต่พอเขาขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าคนที่ดูอีเลียดเวฟหรือฟิโบนัชชีเนี่ยพอเขาลงยังไม่ถึง 61.8 เนี่ยก็จะดึงตามกันขึ้นไปเลยนะครับยังไม่เข้าครับก็จะมาเข้าอยู่แถวๆนี้กล่องสีม่วงนี่นะครับถ้าเราไม่ได้อย่างที่บอกครับไม่ต้องมาเสียดายเสียใจครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีจังหวะครับจังหวะให้เราลงมาให้เราเอาเข้าซื้อจนได้ครับเพราะว่าหุ้นเราไม่ต้องเล่นทุกวันครับอย่างที่บอกแต่แรกผมไม่ได้เน้นเล่นแต่โหต้องเข้าทุกวันนะครับจังหวะไหนมีจังหวะสวยๆเข้าแล้วเราวางไประยะหนึ่งเลยครับระยะยาวๆเลยอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ว่าไปนะครับไม่ต้องมานั่งดูทุกวันปวดหัวนะครับไมโครถ้าใครยังไม่มีของนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าราคาเขาจะลงมาไหมนะครับถ้ายังไม่ลงมาก็ปล่อยไปก่อนนะครับเพราะยังไงก็ถ้าคนนับอีเลียดเวฟมันจะ1 2 3 4 5เนาะถ้าดูคร่าวๆตรงนี้ก็1 2 3หรือยังนะครับเดี๋ยวเรากราฟเฉลยนะครับแต่โหรุ่มสูงมากครับเบื้องต้นนะครับเขาจะไปถึงไหนนะครับผมให้ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเอาแบบเราไม่โลภไหมนะครับเอาแบบเราไม่โลภก่อนนะครับเป้าแรกไปทีละขั้นครับนะครับนะครับจะตามกล่องนี้เลยนะครับเป้าแรกกล่องนี้นะครับถ้าเขายังไม่มีสัญญาณลงก็เขาก็จะไปต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามตามสัญญาณให้เรื่อยๆนะครับเพราะเล่นแบบเราเนี่ยเราไม่ได้แบบโอ้โหมาดั้งดูทำเฟรมชั่วโมงทำเฟรม15 นาทีอย่างนั้นนะครับเราท่องไว้เลยครับเราจะไม่มีทางขายได้ในจุดที่ดีที่สุดนะครับเราจะรอสัญญาณก่อนว่าถ้าเขาจะลงเราค่อยขายนะครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่อย่างน้อยเราก็กำไรก็พอแล้วนะครับอยู่ในตลาดหุ้นตลาดทุนภาพรวมเดือนหนึ่งปีหนึ่งเรากำไรก็พอแล้วครับนะครับผมให้ดูทีหนึ่งนะครับเขาจะอยู่แถวๆนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ราคาก็
ก็พอสไว้ได้นะครับแล้วก็เล็งเอานะครับราคาประมาณไหนเนาะตายพูดไปพูดมา20กว่านาทีโอเคมาตัวสุดท้ายครับเมื่อกี้ไมโครเนาะไมโครติดบวกไปนะครับ29%นะครับปิดไปนะครับ29.29โดยประมาณนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ SCAP ครับ SCAP นี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีสัญญาณ2ครั้งเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปเลยครับใครจะทันมั่งครับเอาภาพรวมก่อนเอาภาพรวมก่อนภาพรวมสวยมากนะครับ SCAP จากปี16เนี่ยครับเนี่ยเส้นเนี่ยครับเห็นยึกๆตรงนี้ไหมฮะเนี่ยแหละครับคือแนวรับนะครับแนวรับที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับยึกๆกันเต็มที่เลยนะครับพอเขาโดนไปเนี่ยเอาแบบแนวรับแนวต้านก่อนนะทฤษฎีมันเยอะแล้วก็ขึ้นไปนะครับค่อนข้างสวยนะครับทำเฟรมวีคยกแล้วนะครับทำเฟรมเดย์ก็ยกแล้วครับแต่เขาขึ้นไปแล้วครับว่าเพราะเราไม่รู้หรอกครับเราไม่มีทางรู้ตั้งแต่แรกนะครับยกเว้นแบบเรารู้อะไรข้างในแต่เราจะรู้ไหมครับเขาไม่บอกเราอยู่แล้วข่าวก็อ่านได้ครับแต่ว่าเราก็ฟังหูไว้หูครับถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆจะรู้ว่าเราไม่ค่อยเชื่อตัวเลขมากเท่าไหร่นะครับเราก็ดูไว้ครับที่แน่ๆคือราคาครับเงินที่เขาใส่กันลงไปเนี่ยมันของจริงครับว่ามีแนวโน้มจะขึ้นหรือจะลงนะครับโอเคอันเนี้ยเขาขึ้นไปละนะครับเราก็ยังไม่ได้ของนะครับตอนนี้ตรงนี้เอาเป็นแก๊ปเลยเหรอครับเราจะทำยังไงที่เราจะรู้ว่าเราจะกระโดดพรวดไปเลยไหมนะครับอย่างที่บอกบางคนเขาแบบก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะที่ว่าเขาจะไม่ดีครับแต่ว่าเราดูก่อนว่าถ้าเราก่อนเข้าครับเราต้องดูว่าเราเสียหายได้แค่ไหนนะครับบางคนก็จะใช้วิธีแบบคัดลอสที่แนวรับเดิมนะครับต่ำกว่าแนวรับเดิมหน่อยถามว่าเรารู้เจ้ารู้นะครับ27%ไหวไหมครับคัดลอสไม่ไหวนะครับถ้าเข้าตรงนี้แล้วแบบเกิดผิดแผนขึ้นมาเราตายเลยนะครับบางคนก็จะวางเท่าที่รับได้นะครับเล่นเป็นกัมเบิลไปนะครับ3%.3.8 หรือ 1% ก็ว่าไปนะครับถามว่าตอนนี้เขาขึ้นมาถึงไหนตรงนี้ก็หวาดเสียวนะครับคุ้มไหมนะครับจุดแรกที่น่าสนใจนะครับก็ขึ้นมาสูงมากแล้วครับ8%ต่อ 3% นะครับคุ้มไหมนะครับ2.22 เท่านะครับ1 ต่อ 2.22 เนาะก็ถ้าเป็นผมไม่เข้าพอเขาขึ้นสูงมากแล้วครับเราก็เลยยังไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะทิ้งตัวเมื่อไหร่นะครับถามว่าถ้าเป็นผมจะเข้าตรงไหนนะครับเหมือนเดิมครับเราก็มาดูกันนะครับผมจะเข้าในจุดม่วงๆเนี่ยครับแถวๆนี้ครับในกล่องม่วงเนี่ยนะครับผมจะเข้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะสมมตินะครับสมมติว่าเขาลงนะแต่ยังไม่รู้เขาจะลงไหมนะครับสมมติว่าเขาลงก็ขึ้นสมมตินะเราก็จะเข้าแถวๆนี้นะครับแต่เวลาลงเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเขาจะลงถึงไหนนะครับอาจจะตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าแนวรับตามฟิโบนัชชีครับอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้ครับบางคนก็ไม่ได้อาศัยทฤษฎีนี้นะครับแล้วแต่เลยครับใครใช้ทฤษฎีไหนแล้วได้ตังก็ใช้ไปนะครับไม่มีผิดมีถูกครับเนี่ยครับก็จะมีอยู่2ช่วงเนี่ยครับมันอยู่ที่ว่าเขาจะลงมาถึงตรงไหนนะครับหรือว่าพอมาถึงราคามาถึงประมาณ
เนี่ย1.55เราค่อยตั้งเตือนก็ได้ครับว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะเริ่มกลับตัวอีกทีตอนไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าอีกทีหนึ่งตรงนั้นยังไม่สายนะครับก็น่าจะประมาณเดือนต้นเดือนปะไม่มั่นใจครับเวลานี้ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่คิดว่านะครับอย่างไรเราตั้งเตือนไว้ก่อนครับมาถึงเมื่อไหร่เขาก็เตือนเราเมื่อนั้นครับเราจะได้ไม่ต้องนั่งจ้องกันทุกวันตายพอดีครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับหรือนะครับถ้าเขาไม่ลงมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ทำเฟรมเล็กมากครับ1 ชั่วโมงจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่ครับแค่เข้ามาดูสุขภาพก็เฉยๆแต่อนาคตก็ดีนะครับดูจากกราฟแล้วเนี่ยสดใสเลยครับถ้าเป็นไปได้ไม่มีอะไรผิดพลาดในระยะยาวเลยนะครับถ้าไม่มีใครยิงจรวดตูมตามขึ้นมาก่อนนะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับใครไม่ทันก็ผมพูดอะไรก็ได้อาจจะมาถึง 4.00 ก็ได้นะหรือ 4.05 นะครับเดี๋ยวเรารอดูต่อไปวิธีอยู่ในตลาดหุ้นเราอย่ามองสั้นๆครับมองสั้นๆเราโดนหลอกง่ายนะครับเหนื่อยเปล่าๆครับเราเข้าแล้วก็ปล่อยไปเลยครับวางแผนไว้แล้วเราปล่อยไปครับสบายใจโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างก็5ตัวที่ทำการบ้านมาให้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลหุ้นดีๆต้นน้ำนะครับหรือจุดเข้าจุดอะไรที่ผมเห็นว่าผมสนใจหรือว่ามีแนวโน้มนะครับเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับไม่ได้แนะนำให้ลงทุนตามแต่อย่างใดครับนะครับแต่ก็เราแชร์ความรู้กันนะครับโอเคครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ